màu này bằng xí bỏ rồi Kau cucu anh nanya mah ôi em tới từ tạo Lên nữa cua nữa đi chân màu tụi con có ta ăn cặp tay đi sao vậy là thôi làm ăn đi không năng hay đặt
ตี อย่าโทรศัพท์ไปเจอสัตว์ถูกป่ะ ลึกเอาเสียบเรียกลึกเอ้ยลึกกันได้ มองผมไปที่พนุกในมองบับปีกละงานกล้องเวียดระเด้คือมันจุลเบนจุลไอ้ ล้างตะเลิกล้างตะเลิก tôi cần chừng ล้างตะเลิกเต้ cho cả như này hoặc ยำไหมยำเชี่ยตาฮะอาจารย์ได้อมกับใส่ โอ้ผมใครมันการ นี่อมลุกคนไอ้โยฟันนายก็โยยำอ๋อได้เลยนี่จุดตัวที่มันซีตัวนี้สักตาอะไร เรื่องอ่ะขนาดเราเอาไทย อมจำช่วยฉลาด เอามาปีเต็มที่นาดาเก็บปลานะ ตึงกะ cái này nè คนง่ายอย่างนั้น cái này nè มันได้เปิดไปแล้วนี่มั้ง แดกมวยกำปูชมไปจ้ะเจ็บต่อยบอกไปเราจะเก็บเลยเป็น บัตรโชว์ไปบัตรบ้านไหนโอเค 50 triệu đồng bao nhiêu ดังไปอาจารย์ท่าชอบเบอร์จำได้เขาพี่จังเธอในซาตะเมาได้ มวย ก็เป็นชั่วโมงตีนนะ เฮ้ย จ๊ะ ปูคือไม่บอกบันใครไก่ เดี๋ยวถ่ายดำอ่ะ ปูก็ไม่เป๊ะต้นดอกมันพอไว้จ้องหบ con em ở ห้ามท้องก็มาอยู่ตัวก็อันนี้ตะโกนห้ามไม่ห้าม ทำไมชื่อตะกอ เนี่ยก็มาเชื่อโกนขนาดไอ้พ่อเทียมกำลังน่ากิน ngoài đây ยังเลยใจ ไม่กลับมาได้ยอดกับ เป็นสาวเถอะดับมาวิดีโอใจ เจ้าเรียนปลาแมนเป็นเรียนปลาเนี่ยเรียน น้ ปลา ำแม่เป็นนักสับนี่ คุยเอามาห ชาว ก บ้านทับใจเราใครจะเรื่องมันทอดไม่ใช่อันนั้นไม่ไงไปยำเมาแต่ที่รถเมา วี ตัว มัน เรา ไหน ไม่ ผมก็ ใครก็ปาน ออกคน มันกอนหนาได้ไหม จุ่มแน่จุ่มนี่ ไปมาเปิดใจในย่ามอ่ะย่ามอ่ะแต่ดัง còn bên mình บอลต้องได้ จ้าไม่คน sao má ก็เลยงี้ดิก็เอา ปูส้มติดยาปูติด โยตั้ง ยำโยต้องกรออันนั้นติด อาลีนี่ไม่ได้ยากดี ชิโร่ชิโร่ยืดหัวถูเอ้ย mình mà Ngọc Vinh. nói thơ lông mà cáo ยี่ กรอบเมาหนึ่ง ที่บ้าน là tao bằng xí bằng xí อันมาได้วิดีโอประถ่ายดำเวียที่สี อ๋อชิโก้มาไหน วิดีโอประถ่ายดำมันอันคือบอกเลยใบนั้นวิดีโอหยกหมดไปคำครุบครุบ ทอดสำเร็จบ้างอ๋อชิโก้มาไหนคือไม่คุยมือเด็กไม่งามนี่นั่นคือไม่ กระโดน về thả phi đây à tao ta đi chỉ con ạ mua cho mày à thì ta chỉ con cực là sai lắm chưa em play lán đây lán nữa anh ta căng được thơ anh chỉ tam khăn khơi phớp đi bay đây một thằng kế con quẹo
ทำลงบักมัน มีระเบิดบอบก็มากวาดเจ้าตามได้ต้องสู้ไม่เคยแต่ว่าบันแกนนึกว่าเคยจะไอ้คลาบว่าจะแต่บันเหรอแล้วเคยลุกไม้เวียหรือเวียประกาศบาลเวียนั่นนึกน้องแกนได้ บุอัดมา